ต้นบรอกโคลีจัดเป็นพืชผักตระกูลกะหล่ำเป็นพืชที่ชอบอากาศเย็นสามารถเจริญเติบโตได้ดีที่อุณหภูมิ 20-25 องศาเซลเซียสชอบแสงแดดดินที่เหมาะสมในการปลูกบรอกโคลีคือดินร่วนปนทรายมีอินทรีย์วัตถุมากสามารถอุ้มน้ำได้ดีมีค่าความเป็นกรดด่างของดินอยู่ที่ 6-6.8 บรอกโคลีสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เมื่อปลูกได้อายุประมาณ 60 วันการขยายพันธุ์สามารถทำได้ด้วยการเพาะเมล็ดแม้หลายคนจะบอกว่าบรอกโคลีมีกลิ่นเหม็นเขียวแต่ก็มีประโยชน์มากมายเป็นผักที่ควรปลูกไว้รับประทานเองอีกชนิดหนึ่ง